สวัสดีครับเปิดดูซิมีอะไรคลิปนี้ SA Comtech จะเปิดดู Desktop Lenovo Idea Center รุ่น 51015 IKL นอกจากจะเปิดดูข้างในแล้วผมจะติดตั้ง SSD M.2 ด้วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องให้ดีขึ้น Lenovo Idea Center 51015 IKL มีหลายรุ่นย่อยแต่เครื่องที่ผมกำลังจะเปิดให้ดูภายในเครื่องนี้สเปคเป็น Intel Core i7 7700 RAM 8 GB ฮาร์ดดิสก์2 TB แล้วก็ VGA เป็น AMD RX 550 2 GB ราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับเรามาเปิดดูข้างในกันเลยนะครับก็ขันน็อตด้านข้าง2ตัวเหมือนกับที่เราเปิดเคสปกติทั่วไปหลังจากนั้นก็สไลด์มาด้านหลังนะครับก่อนที่เราจะเปิดดูข้างในได้นะครับต้องเปิดฝาข้างหน้าด้วยนะครับก็คือกดตัวล็อก3ตัวเสร็จแล้วก็ดึงฝาพลาสติกด้านหน้าออกหลังจากนั้นด้านบนเคสนะครับจะมีตัวล็อกแผงด้านข้างนิดหนึ่งกดแล้วก็ดึงง้างออกมาได้เลยนะครับเราก็จะเห็นภายในของคอมพิวเตอร์ Idea Center 51015 IKL เมื่อผมเปิดดูไส้ในคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กแต่ละเครื่องสิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้ดูก็คือเราจะเพิ่มหรือปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างเพื่อให้คอมพิวเตอร์ของเรามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอันดับแรกเลยก็คือ RAM Lenovo 51015 IKL รุ่นนี้มีสล็อต RAM ให้2สล็อตใช้ไปแล้ว1รองรับ DDR4 2400ได้สูงสุด16 GB นั่นหมายความว่าเราสามารถใส่ได้สูงสุด8 GB 2 แถวอันดับต่อมาเราสามารถเพิ่มฮาร์ดดิสก์หรือ SSD ที่เป็น SATA 2.5 นิ้วได้อีก1รายการเพราะว่ามีพอร์ต SATA ว่างอยู่1พอร์ตสิ่งสุดท้ายที่ภูมิใจนำเสนอก็คือ Lenovo Idea Center รุ่นนี้มีสล็อต SSD M.2 มาให้ด้วย1สล็อตรองรับ M.2 แบบ PCI Express ที่สำคัญไม่ใช่ว่ามีสล็อตให้อย่างเดียวยังมี SSD Kit ให้ด้วยหรือที่เรียกว่าตัวล็อก SSD นั่นเองโดยก่อนหน้านี้ PC Lenovo ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่ผมเคยแกะดูนะครับไม่เคยแถม SSD Kit มาให้เลยมีสล็อต SSD M.2 ให้แต่ว่าไม่มีตัวล็อกให้ต้องดัดแปลงหรือว่าก็หาซื้อตัวล็อก SSD แบบ M.2 มาล็อกเองนะครับแต่ว่ารุ่นนี้มีแถมมาให้ด้วยเราจะมาทดลองติดตั้ง SSD M.2 ให้กับ Lenovo 51015 IKL เครื่องนี้กันนะครับ SSD M.2 ที่ผมจะติดตั้งเป็นยี่ห้อ Apacer ขนาด 240 GB ดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วน่าจะเป็น SSD M.2 SATA มากกว่าแต่จริงๆแล้วเป็น PCI Express นะครับการติดตั้งก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับแค่ดัน SSD เข้าไปกับสล็อตเสร็จแล้วก็ดึงสลักพลาสติกมาล็อกไว้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสามารถทำเองได้อย่างง่ายดายนะครับไม่ต้องไปพึ่งช่างก็ได้หรือถ้าไม่มั่นใจก็ให้ช่างทำให้ก็ได้ค่าบริการหรือว่าค่าใช้จ่ายก็คงไม่แพงอะไรมากมายนะครับสำหรับคลิปเกี่ยวกับการเปิดดู Lenovo Idea Center 51015 IKL แล้วก็แนะนำวิธีการติดตั้ง SSD M.2 แบบ PCI Express ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมแล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ